วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใบใหม่กับครูใหญ่ชาแนลเปิดโลกใบใหม่กับครูใหญ่ชาแนลในวันนี้นะคะครูใหญ่ก็จะพามาล่องเรือที่ทะเลสาบไดลอนเลคค่ะซึ่งไดลอนเลคนี้นะคะเป็นทะเลสาบที่อยู่บนเหนือเขื่อนกั้นน้ำที่เป็นเขื่อนดินค่ะแล้วก็อยู่ที่เมืองซิลเวอร์ตันซึ่งเมืองซิลเวอร์ตันนี้ห่างจากเมืองฟิสโกขับเรือประมาณไปกลับนะคะประมาณ1 ชั่วโมงค่ะไปค่ะครูใหญ่จะพาไปดูความสวยงามของทะเลสาบกันค่ะที่ทะเลสาบไดลอนนี้นะคะเขาก็จะเกิดจากแม่น้ำ3 สายนะคะทางด้านนี้ก็คือที่มองเห็นตรงนู้นนะคะเป็นแม่น้ำบลูริเวอร์นะคะแล้วก็จากทางด้านโน้นก็จะเป็นแม่น้ำสเนกริเวอร์นะคะส่วนทางด้านหน้านู้นเป็นแม่น้ำที่มาจากเมืองฟิสโกก็คือแม่น้ำ10 ไมล์นะคะแต่ละแม่น้ำนั้นหิมะก็จะละลายจากบนภูเขาละลายลงมาเป็นแม่น้ำแล้วก็ไหลมารวมกันที่ทะเลสาบแห่งนี้นะคะในช่วงฤดูหนาวทะเลสาบแห่งนี้จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะแล้วก็ผู้คนก็จะมาเจาะน้ำแข็งเจาะความแข็งของน้ำลงไปเป็นการตกปลาผ่านน้ำแข็งนะคะส่วนทางด้านนู้นเห็นไหมคะที่มีขีดสีส้มนั่นอันนี้ก็คือเขื่อนกั้นน้ำนะที่เอาดินเป็นเขื่อนดินนะคะกั้นน้ำเอาไว้ความยิ่งใหญ่ของทะเลสาบที่นี่ค่ะสวยงามแล้วก็เนื่องจากเกิดจากสโนว์เกิดจากหิมะความเย็นของน้ำนี่นะเย็นมากเลยไม่มีใครจะลงเล่นน้ำได้เลยเพราะว่ามันเย็นเหมือนน้ำในช่องฟิตเลยค่ะของการมาที่ทะเลสาบไดลอนนี้นะคะก็เขาห้ามเล่นกิจกรรมทางน้ำเลยห้ามเล่นสกีห้ามเล่นลงเล่นน้ำห้ามตกปลาห้ามอะไรอีกอะไรก็ช่างเพราะความเย็นของน้ำเย็นมากแล้วก็อันตรายมากนะคะก็จะมีการมาแล่นเรือล่องเรือได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเขาแข่งเรือเหมือนเขาแข่งเรือกันแข่งเรือความเร็วส่วนในหน้าหนาวที่มันเป็นหิมะน้ำแข็งเขาก็จะมาเป็นอะไรนะคะเป็นไอซ์ฟิชชิ่ง
เอาไว้ในช่วงฤดูหนาวครูใหญ่จะพามาดูวิธีการตกปลาบนน้ำแข็งนะคะไอซ์ฟิชชิ่งกันค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเปิดโลกใบใหม่กับครูใหญ่ชาแนลนะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย